สวัสดีค่ะวิดีโอนี้สอนทำต่างหูค่ะอันนี้เราใช้เม็ด2ขนาดนะคะ4มิลกับ2มิลค่ะทำไม่ยากนะคะเราสามารถตกแต่งสีได้ตามใจเลยนะคะนี่ค่ะอย่างขาวดำนี่คือทำเป็น2สีขึ้นมาค่ะเราจะแต่งยังไงก็ได้นะคะทำขายก็ได้หรือทำใส่เองก็ช่วยประหยัดได้อีกทางค่ะอุปกรณ์เราใช้ลูกปัด2มิลกับคริสตัล4มิลนะคะอะไหล่ต่างหูแล้วก็เอ็นเบอร์30ค่ะตัดเอ็นมา1เส้นนะแล้วก็ร้อยไป4เม็ดนะคะใส่ลงไป4เม็ดเราสวนเม็ดที่4ลงมาค่ะต่อไปเราก็ใส่เม็ดทั้ง2ฝั่งค่ะขวาด้วยซ้ายด้วยนะคะเราจะทำฝั่งขวาก่อนนะคะใช้เส้นฝั่งขวาค่ะร้อยไปที่เม็ดแรกเม็ดเล็กๆตรงวงกลมสีแดงค่ะให้ร้อยขึ้นมาแบบนี้นะคะมันจะเรียงกันเป็น4เม็ดเล็กๆนะคะเสร็จแล้วก็มาทำฝั่งซ้ายวิธีทำก็เหมือนกันค่ะมันก็จะออกมาเรียงกันแบบนี้นะคะต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะใส่เม็ดทางขวาแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดแรกนะคะวงกลมสีแดงหมายถึงให้ร้อยส่วนขึ้นไปนะคะฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันตอนนี้เราได้สีน้ำเงินมา4เม็ดแบบนี้นะคะต่อไปให้หยิบสีน้ำเงิน1เม็ดมาแล้วก็ส่วนลงไปค่ะก็จะออกมาเป็นดอกแบบนี้นะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นเม็ดเล็กๆตรงวงกลมสีแดงเส้นทางซ้ายทำเหมือนกันค่ะสอดเอ็นขึ้นมาให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะต่อไปให้ใส่ขวา1ซ้าย1และสวน1เม็ดเล็กลงมาค่ะแล้วก็ขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมาจากนั้นใส่เม็ดทางขวาแล้วก็ใช้เส้นทางขวาค่ะสวนขึ้นไปแบบนี้นะแล้วก็ทำอีกครั้งตอนนี้สีน้ำเงินขึ้นมา3เม็ดละก็ทำอีกครั้งนะคะคือทำทั้งหมด3ครั้งต่อไปใส่เม็ดสีน้ำเงิน1แล้วเราก็ร้อยขึ้นไปค่ะจุดกระพริบสีแดงก็คือเม็ดที่จะให้ร้อยขึ้นไปนะร้อยตามเม็ดที่จุดกระพริบเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มมาอีก1เม็ดค่ะสอดเอ็นร้อยขึ้นมาค่ะจะออกมาแบบนี้นะคะทีนี้เส้นฝั่งซ้ายเราก็ทำเหมือนกับฝั่งขวานะใส่ใหญ่1เล็ก4แล้วก็ร้อยย้อนขึ้นไปค่ะย้อนที่เม็ดแรกนะคะทำเหมือนเดิมทำอีกค่ะทำให้ครบ5เม็ดนะคะใน1วงกลมเนี่ยค่ะได้มา5เม็ดแบบนี้เราก็ร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปค่ะตรงกระพริบสีแดงทั้งหมดเลยนะคะจะออกมาแบบนี้นะคะจากนั้นให้หยิบ1เม็ดแล้วก็ส่วนลงมาค่ะต่อไปเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็น1เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็น1เราจะขึ้นอีกดอกหนึ่งด้านบนนะคะขวาก็ใส่เม็ดซ้ายก็ใส่เม็ดเหมือนเดิมนะคะสวนขึ้นไปเราทำเหมือนเดิมค่ะทั้ง2ฝั่งเลยนะจากนั้นให้ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายแล้วก็สวนลงมานะคะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะฝั่งซ้ายใส่5เม็ดค่ะแล้วก็มัดเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือไม่มีอะไรแล้วก็ที่เหลือเราแค่ร้อยเก็บเอ็นนะคะร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปมาก่อนนะคะแล้วค่อยตัดทิ้งนะคะเรามัดส่วนหนึ่งแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นอีก
งานก็จะแน่นไม่หลุดแน่นอนนะคะต่อไปเราก็ใส่อะไหล่ต่างหูนะคะเสร็จแล้วค่ะทำง่ายๆนะคะไม่ยากค่ะเราจะใช้สีเดียวแบบนี้ก็ได้หรือเราจะตกแต่งเป็น2 สี3 สีก็ได้นะคะพอเราใส่สีเพิ่มมันก็จะเกิดเป็นลายคล้ายๆแบบนี้ค่ะขาวดำแบบนี้นะคะมันก็จะดูเหมือนเป็นอีกลายหนึ่งแต่จริงๆคืออันเดียวกันนะคะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ